ฆัง นะมามิ อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิษฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ พระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปถึงพระอรหันต์ทั้งหมดที่อยู่ในนิพพานแล้ว และเทวดาและพรหมทั้งหมด จนบรรดาและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายในชาติปัจจุบัน ถึงแม้หากจะบันดาลให้ร่ำรวยมากมายไม่ได้ ขอมีการคล่องตัวในความเป็นอยู่ ขึ้นชื่อว่าความขัดข้องใดๆ ขอองค์สมเด็จพระบรมครูเป็นต้นจงบันดาลให้เกิดมี และนอกจากนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทั้งหมดนี้ ถ้าไม่เกินวิสัย ขอให้ถึงนิพพานได้ในชาตินี้ ถ้ายังไม่ถึงนิพพานในเพียงใด จะเกิดในชาติใดๆ ก็ตามที ขึ้นชื่อความยากจนเข็ญใจจงอย่ามีแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท ขอญาติโยมโชคดีมีสุขนะ มีความสุขสมหวังทุกอย่าง ปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนานะจ๊ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอทุกคนรวยมากๆ นะ รวยชาตินี้